จงอย่าไปยึดติดอะไรกับคนมากจนเกินไปจงอย่าไประบายหรือบ่นอะไรลงบนโลกโซเชียลเพราะคนหวังดีก็มีเพียบคนหวังเหยียบก็มีเยอะสัญญาณที่บ่งบอกว่าเราคงจะเหนื่อยมากจริงๆเราจะเงียบใส่คนอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัวเราจะมีความสุขแบบไม่สุดแล้วก็ไม่สนุกกับมันแม้กระทั่งเพลงที่เราชอบมากที่สุดมันก็ไม่สามารถฮีลใจให้เราสบายใจได้เราจะรู้สึกเบื่ออะไรหลายๆอย่างแม้กระทั่งสิ่งที่อยู่รอบตัวเราปากเรายิ้มแต่ใจกลับรู้สึกไม่สบาย